เคอะไรอ่ะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น แม่สวัสดีครับ เหนื่อยแล้ว เอ้า อาม่าสวัสดีครับ มันมีที่ไหนครับ ของล่าสุดคือไปบ้านแม่อะไรนั่นน่ะล่าสุดไปดูบ้าน ดูตอน ดูจบไป จะเพราะว่ามันรถติดอ่ะ ก็คือที่ไปบ้านแม่ ใช่ แม่ แค่นี้แล้วก็รู้ความจริงแล้วว่าไม่ใช่แม่ จบที่ ครับ กำลังจะรู้ คุณแป้ง มาแล้ว มาไหม ฉันยังไม่ได้ดู มาแล้วไปแล้วนะแล้วตอนจบเป็นยังไง ต้องสั่น เฮ้ยโอ้โหเซนต้าแม่กลับมาเต้นเต้นบ้าง การเต้น จบที่เต้น เฮ้ย เขาคุยกันไม่หยุดเลยมีไรหรอ คิดถึงไง ไม่เจอนะไม่เจอกันนานคิดถึง วันนี้เราแต่งตัวฉีกคนอื่นแล้วนะอันนี้ถามสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้แล้ว5 นาทีแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเป็นไงบ้างตอนนี้ ครับ ล่าสุดคือเริ่มแก้ปมไปทีละ ครับ EP แล้ว EP ต้อง แล้ว ต้องถามซัมมี่ดูเยอะสุด ใช่ครับ ทำไปได้ระหว่างยังไงบ้างในฐานะสาขาของเรา ค่ะก็นั่นแหละค่ะมันค่อยๆขี้เรื่อยๆใช่ไหมแต่มันก็ยังมีคลี่ปมคลี่ปมเรื่อยๆแต่ว่ามันยังมีอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ายังไงซันเขาก็ยังไม่ได้จับ ยังไม่หาย ใช่ยังไม่หาย เหมือนพวกเรามาโปรโมทซีรีส์มือปืน3 คน คนหนึ แล้ว ง อันนี้โดนลักพาตัวมา แต่จริงๆเขาน่าจะตรงตามซีรีส์ที่สุดนะเราโวเตอร์แบบสีสัน ทำไมเราไม่ใส่สีสันมาสดใส ยังเหรอคะเนี่ย เราไม่สามารถจะแบบขนาดนั้นได้เป็นไงบ้างเราเฟิร์สได้ดูมาเป็นไงบ้าง เรียกว่าเป็นแนวใหม่ๆแล้วกันครับ แนวที่ไม่เคยเจออะไรไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ครับ ก็สนุกนะผมว่ามันดีใช่ครับจริงจริงจริงพูดได้สิ อ๋อผมก็ก็จริงนะผมเพราะว่าตอนนี้ก็เข้า EP 7 แล้วก็เป็นเข้าสู่จุดพีคของเรื่องแล้วครับผมก็ เดี๋ยวหลังจากนี้จะได้เห็นปมของโซล่าเปิดออกมา แล้วยังมีปมของผมเองมีปมของแต่ละตัวละครด้วย ผมไม่เหรอ เรามีปมด้วยเหรอ เรามีอยู่แล้ว มี ใน เดี๋ยว ตัวเอ สอง ด อะ แทรกเข้าไปครับผม มีอีก3 EP ครับที่เหลือ ถูกต้องใช่ครับผม ก็ใกล้ไฟนอล ใกล้จบแล้ว ในฐานะเราเป็น ครับ เราคิดว่าโซล่าซันแซนต้ายังไงบ้างพอได้ดูครบ7 EP แล้วมันเป็นยังไงบ้าง ผมเลือกแซนต้าครับ สุดยังไม่ได้ถามอะไรว่าใครถูกต้องใครคนละสุดได้เลยแบบไหน ทำไมถึงเลือกแซนต้า ใครปวดหัวสุดเดี๋ยวผมว่าโซล่ากับซันแล้วกันดูเป็นตัววายห่วงนะฮะแต่แซนต้าแบบ แบดบอย น่ารักแบบแบดเหมือน เอ้าผมยอมน่ารัก เหมือนแมวแบด ดูผู้ชมทางบ้าน2 คนดู นี่คนยิ้ม ชินแล้วครับ ยิ้มแก้มขีดนี่ครับทุกคนนี่ เปล่าครับ โอเคเวลาเขาเป็นแบบนี้ค่ะเศษในหัวเรามี ไม่ผมไม่เท่าไหร่นะพี่ผมก็แบบ มันเคยเห็นบ่อยกันแล้วนี่ใช่ไหม อย่างถ้าเขาแบบ แต่ว่าเนี้ย แบบจับกงจับ ไม่เกี่ยว เกิน เมื่อเช้าโดนตัวอะไร เมื่ กั อน เช้า นี่ย โทรมา เอ้ย โทรมาแต่เช้าเลยนะ8 โมงโทรมาแล้วนะ เฮ้ย เออ ต้องชาติกับแม่ โทรปลุกโทรปลุก โทรปลุกแล้ว ไม่รับ ไม่รับ โดนปลุกอย่างนี้ต้องแตะตัว เฮ้ยเน่สองคน เล่าหรือปวด อะไรนะครับ เล่าหรือปวด อ๋อ เนี่ยเขา เล่าสู่กันฟังครับเล่าสู่กันฟัง เราสู่กันฟัง แล้วทำไมต้องโทรผมด้วยสันนี้ รู้ใจอะไรนะรู้คนรู้ หนูแค่อยากรู้ว่าจะออกจากบ้านหรือยังค่ะ แล้วรู้สึกไงโทรไปเขาไม่รับ รู้แล้ว รู้ชะตากรรม อ้าวพี่แซมโทรปลุกเพิร์ดกับแซนต้าค่ะ สองรายนี้หนูไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาปลูกกันเองอยู่แล้วไงใช่อะ จะปลุกอะไรก็อยู่ด้วยกัน นะพร้อมกันเนาะ แต่ละคนเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันดูแล้วมันสดใสของเรื่องแล้วมันมีแต่ละ EP มันมีปมในแต่ละ EP หมดเลยอะ ผมว่าเป็นอย่างผมมันก็คือไม่เคยรับบทเป็นคาแรคเตอร์ประมาณนี้มาก่อนครับแบบสีสันก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็
ถือว่าน่าจะเป็นแฟนน่าจะเป็นอะไรแปลกใหม่ดีไหมสำหรับคนใหม่ๆที่แบบเคยเห็นเคยอะไรก็จะไม่เคยเห็นในเรื่องที่ผ่านมาหรือว่าเรื่องในอนาคตเลย ใช่แล้วช่องของเรื่องนี้ก็เป็นอะไรแบบใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย ใช่ ครับ ครับ ก็เป็นแนวที่ท้าทายดีใช่พี่ 4 คน 7 EP ชอบอันไหน ชอบการแสดงของเราอันไหนใน 7 EP ที่ผ่านมา ผมชอบที่ผมเป็นแบ็คดรอป แบ็คดรอปนะ ทาหน้าด เอ้ยอันนั้นเล่นยากเลยนะ ทำไมไม่เห็นหรือว่ามันต้องใช้ศาสตร์ชั้นสูงยังไงบ้าง ำไม่ตอนแรกอะเขาบอกว่าวันเนี้ยให้เอาอะไรนะ เอาที่ล้างหน้าเอาที่เช็ดหน้ามาด้วยนะ ตอนแรกก็คิดว่าคงไม่ได้เยอะ ครับ โอ้โหรู้อีกทีนึงมืดแบบทั้งหน้าเลย เออ ได้ครับ มันยาก แต่ นะ สนุก แสดงอันนี้ ไม่ยากเลยครับ ครับ หมายถึงว่ามัน พูด ส อะไร นุก ด้วย แค่เน้นสนุกเน้นตลกเลยครับ ชอบอะไรอย่างเงี้ย ชอบเลย เรื่องต่อไปจะได้ทาทั้งตัว เป็นรักษาการบ้านแล้วรักษาการชอบซีนไหนของเราใน 7 EP หนูชอบโอ๊ยยังไม่มา อย่าบอกนะ เต้นไงเต้น เต้นก็ชอบ เต้นนี่ เต้น เขาอิมพอไว้เองนะครับในเรื่องอ่ะ แต่ว่ามันไม่มีเขาไม่เอาไปใช้ ได้เกินเหรอ เหมือนโอ้โหตอนเต้นอ่ะ เต้นมีบอยอะ แกเหนื่นหลายรอบ แต่ว่าถึงเวลาก็ใช้นิดเดียวอะไร ห อย่า ลาง ย เงี้ย กล้องหลายมุม หลายมุม โอ้ย เอามา เต้นจนแดดหมดอ่ะใช่ป่ะพระอาทิตย์หมดอ่ะ ใช้อยู่ไปถึงเยอะใจ นิดเดียว แต่ว่าสนุกค่ะหมายถึงว่าตอนถ่ายมันแบบก็จอยๆกันก็ได้แบบเหมือนแหลกอะไรแบบนั้นค่ะ จะพี่อยากจะบอกไหมว่าอันเนี้ยมันมี EP ไหนแล้วมันถึงช่วงไหนให้ผมจับตามองกี่วิ มาถึงอันไหนคะ ที่เต้นเนี่ย 7 ค่ะ กี่วิ อ๋อโหห้ามกูพริบตาอย่างที่ว่า อ่า ไปแล้วเต้นกันด้วยเหรอ ไม่รู้ ซึ่งหนักมากซ้อมมานาน โอ้ยมันอยู่ในสายเลือดค่ะ ทุกคนรู้เต้นได้อยู่แล้วนี่ไม่ต้องห่วงเลย อันเนี้ย โอ้ได้นะ โอ้ย โอ้ยเขาเก่งเดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้ว ได้ รู้หน้าไม่รู้สเต็ป ไง เลยครับเว้ย รู้นะ แล้วพี่เฟิร์นชอบอันไหนใน7 EP ที่ผ่านมาชอบแบบแสดงไหนของเรา แล้วผมชอบต้า ได้ที่อีกโอ้โหที่นี่เราต้อง ในเรื่องมันมีแค่3กับ0จ้า แล้วผมชอบต้าที่สุดเลย รับด้วยนะสอบด้วยนะกี่รอบแล้วพี่เฟิร์นชอบอันไหนการแสดงของเรา ชอบการแสดงเหรอครับก็ อันนั้นนะที่ขับรถ ขับรถ ผมก็ชอบไหมที่คุณร้องไห้ ขับรถร้องไห้ก็ชอบจริงๆชอบหมดเลยครับพี่ชอบใช่เพราะว่าตัวจริงๆตัวพี่เบิร์ดอะเล่นยาก ใช่ครับ นึกอยู่ คุณชอบอันไหนบ้าง คุณว่าชอบกันแต่ไม่เป็นไรทำไมถึงว่าชอบ อะไรนะ คุณโมเม่ชอบอันไหนของคุณโมเม่ เดี๋ยวมุกเมฆหรือจริงๆก็โอ้โหเลือกยากครับเลือกยาก ว่า เลิฟซีนนี่เล่นยากไหมเลิฟซีน ไม่น่าจะยากสำหรับพี่เพิร์ดถ้าชอบซีนไหนของพี่เพิร์ด ไม่ชอบอันไหนของคุณเม่ เพราะดูเหมือนพี่เพิร์ดจะไม่ได้ใส่ใจจริงๆเลยแค่อย่าง ครับ ดูแต่หน้าผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ใส่ใจแต่หน้าคุณอยู่เลย ไอ้คนนี้นะเตะ2 ชั้นนะไอ้อันน้อยทั้งเรื่อง ไม่ผมมาชอบซีนที่เขาขับรถมาแล้วก็ที่มานั่งดีดกีตาร์แล้วร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ถนนกันนะ ใช่ที่ริมถนนครับ เฮ้ยพี่ดูด้วยขอบคุณมากน่ารัก ดูพี่ถามจริงนะพี่ดูพี่ถามสรุปรถมันชนหรือรถมันเป็นอะไรกับเรา รถ ไอ้ที่ตอนที่เราไปโรงพยาบาลมันคือไง ตอนแรกใช่ไหมพี่ที่มันกับน้องซันแบบตึ้ม ไม่ใช่ตอนมีพีเดียที่รถมาสรุปมันทำอะไรมันชนเราหรือว่าที่รถเราหรือว่าไง ไม่ได้แบบไม่ทนพี่ เที่ยว เขาไม่ชนรถมันเฉียวพี่ เที่ยวนี่ไงตัวแทนคนดูแลบ้านใครโทรไปหาแม่ใครโทรหาแม่ ไอ้โถไอ้โถชันเองไอ้โถหาแม่ ใครโทรหาแม่ โซล่าน้อง ว่าลูกอยู่โรงพยาบาล โซล่าไหม โซล่า ใช่โซล่าไง ใช่ไหมใช่ไหม เขาไม่ถูกเลยเดียวโทรหาแม่บอกว่าอยู่โรงพยาบาล โทรหาแม่ โทรหาแม่ คุณไงโซล่า ผมโซล่าใช่ ออโรล่าป่ะ ตอนนั้นไม่ฟังไม่ได้นอน ไม่เกิดความ อ๋อแล้วก็แบบพอช็อกแล้วว่าอาจจะแบบสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยพี่ ใน ไม่ เรื่อง เกี่ยวเพราะว่าแต่ตรงนี้เขาทำฟังเพลงเราเห็นระดับตื่น ไม่มันนี่งงพี่เพราะว่า พี่ ตอนเล่น มันยังมีมากกว่านั้น ตอนเล่นเนี่ยตอนเล่นคุณเล่นเนี่ยคุณสลับไปสลับมา อ๋อใช่ ในโซล่าชันมันก็เกิดความสับสนว่าเฮ้ยนี่สันหรือโซล่า นี่ นี่ ไงผมเลยบอกไงว่า ใช่ มันมีมากกว่านั้นใช่พี่ ใช่ มาแล้วสุดให้โทรหาแม่
ก็ โซล่าครับ ไม่อยากรู้ให้ไปดูย้อนหลังที่ไหน ที่ วันนี้ อ๋อ ที่เดียวเท่านั้น ที่เดียวเท่านั้นครับ คำถามนี้เป็น25 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย ได้ทุกวันเสาร์ครับ พยาบาลโทรหรือเปล่าพยาบาลต้องเป็นคนโทรหรือเปล่า ไม่ตัวมันจะเป็นกู้ภัยใช่แต่พยาบาลไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็เลยมา ใครไม่มีนะตอนผมนี่ตอนนี้รู้ไหมใครคือที่แม่ที่อะไรมาโล แม่ใครแม่คือที่แม่ที่จะมาร้องไห้ที่หน้า ไมค์ก็มีตรงนี้ ไมค์ก็มีตรงนี้ มีทำไมใครเอามาวางวะ ไปกระซิบกันหน่อย ใครเอามาวางวะ สรุปเมื่อกี้กระซิบคือว่ามีกระซิบคือว่า แม่หรือว่า ไม่น่าจะลงพยาบาลเป็นคนโทรจำได้แล้วใช่คือเราเล่นไปนานไงพี่แล้วเราคืน ครับถามเพิร์ดดีกว่าสรุปใครโทร พยาบาลครับ แค่นิ้วโดนข้างล่างแค่เนี้ยพยาบาลโทรหาแม่เลย ใช่ครับ ตายที่ไหน สับปะเหร่อปะสับปะเหร่อ อาจจะเกิดพยักหน้า อัตมา หรือว่าแม่ยิงเอาไว้เพราะแม่ชอบมีคนเดียวอย่างสามโลจ้าคนเดียว จะพูดอยู่เดียว อันนี้เพื่อนชอบคนไหนในแซนต้าชอบในไหนของโซล่ากับซันไม่ได้ชอบแซนต้า อย่าเปิดทาง จริงคุณก็มีเสน่ห์เหมือนกันที่เป็นคุณผมชอบ เอาโซล่ากับชอบตรงไหนที่7 EV ของโซล่า โซล่าเหรอโซล่าพัดอะไรแล้วกันครับ ไม่เห็นด้วย อะไรเป็นฟิวนั้นครับเป็นแบบครั้งแรกที่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับมีความรู้สึกว่ามันติ๊กไปฝั่ง แล้วผมชอบนะเป็นแบบความรู้สึกเริ่มต้นเลยนะครับพี่แล้วก็เฟรชน้องซันเหรอน้องซันที่น่าปวดหัวมากคือน้องซันรู้ไวไม่มีตลอดเวลาซันผมชอบตอนแบบได้เลี้ยงดูเขาแล้วกันครับ จริงๆก็คือน่าจะเห็นกันแหละแล้วต่อไปก็น่าจะได้เห็นความอบอุ่นนะอบอุ่นที่ได้เลี้ยงดูเล่นกีตาร์ไปมากัน เดี๋ยวจะเริ่มสนิทกันมากขึ้นใช่ครับผม อย่างในซีรีส์มันจะมีตอนที่พระเอกอะ ครับ จำสลับระหว่างไฟกับโซล่าอย่างตอนเราเล่นอะเรามีแบบไอ้นี่บางไหมไอ้งง กิ๊กจะว่าอะไรเนี้ยหรือว่าเราต้องหลับเหมือนกัน ผมไม่งงมันมีเขียนอยู่ตรงซีนเนี่ยว่ามันซ้ำอยู่ในโซล่า อยากให้เพื่อนตอบแบบว่าเราเป็นการแสดงมาผมก็ใช้ทริคในการที่จำว่าคาแรคเตอร์ของต้าถ้าต้ากระโดดเมื่อไหร่ก็จะเป็นซันแต่ถ้าต้านี่ก็จะเป็น ตัวหนังสือ ไม่มีหนังสือครับที่สูตรอะไรแบบความรู้เป็นหลักการที่ไม่ค่อยมีเล่นด้วยใจล้วนๆ ใช่ครับผม เดิน เน้นธรรมชาติ ไม่รู้ว่าทำไมเฉลยอีพี7พี่ไม่อยากเสียมันพี่ก็คิดว่า ว่าเป็นโซล่า โซล่าทำการแสดงเองเลยทำการแสดงว่าเป็นซันเพื่อจะซื้อใจ เพราะว่าจริงๆมันจะมีบางซีนนะครับที่แบบโซล่ากับซันเนี่ยซันแกล้งเป็นโซล่า ล่อซื้อ ล่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วล่าสุดก็รู้ก็วิ่งไปใช่ แล้วจริงๆเราเป็นยังไงไหมเราเล่นรู้สึกว่ามันยากไหมว่าก็ยิงเอาไว้ไหมถ้าเป็นซัน ก็ยากประมาณหนึ่งครับ แต่ว่าจริงๆก่อนเข้าซีนทุกซีนก็จะมีพี่โดมคอยแบบโค้ชคอยกำกับให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะบอกว่าแบบต้องยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ครับ เวลางงเลยก็ถามแกก็ชอบทำให้ดูเลย ไอ้ถ้าเป็นโซล่ามันจะต้องเตรียมตัวในก่อนเข้าซีน ต้องกระโดด ต้องกระโดดใช่ครับ เรียกเอเนจี โซล่า โซล่าต้องกระโดด เอ้ยไม่ใช่ต้อง โซล่าก็เป็นหมดเลยอะไรวะเนี่ยเรื่องอะไรหลายคาแรคเตอร์จัดโซล่าก็คือเดินเข้าไปได้เลยอะไรอย่างนี้ครับผมก็จูนเขาเป็นครู เป็นแบบนี้คุณอยู่แล้วเลย ใช่ครับ เป็นซัน ซันก็เรียก energy กระโดดหน่อยวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้มันตื่นใช่ครับ แล้วเราสองคนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างถ้าต้องเจอโซล่ากับซัน ต้องเจอโซล่ากับซัน เคลียร์สมองยังงง เรียนสมอง ทำไมใครรับมือยากกว่ากัน แซนต้า ชอยเดินเหรอขอชอยทำไมอ่ะ ซันโซล่าหรอ หนูว่าก็ต้องเป็นซันสิค่ะต้องเป็นซันอยู่แล้ว เพราะว่าตัวโซล่าในมุมมองของหนูสดชื่นที่มองไปก็คือเป็นครูที่แบบที่ดีที่เราแบบไว้วางใจได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นซันก็จะปวดหัวหน่อย เพราะเราต้องแก้ปัญหาด้วยอะไรแบบนั้น มันเดือดแบกของโรงเรียน ประมาณนั้นครับ มีภาระให้แกเรา ไม่หลักๆเขาดื้อกับครูพรหมเมฆเป็นหลักใช่เพราะว่าเขาสนิทกันเขาอยู่ด้วยกัน ส่วนของเราสองคนก็จะเป็นแนวแบบเหมือนมาซัพพอร์ตเพื่อนอีกทีหนึ่งใช่ครับ พี่ถามจริงโลกที่ซันเป็น
ผมว่าก็อาจจะมีนะพี่เป็นนะครับมีผมเคยเห็นคนเป็นจริงๆครับผมครับ คือเหมือนการซ่อนบุคลิกของเราไว้อีกเป็นอีกตัวตนหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม สร้างบุคลิกมาเพื่อปกป้อง แผลในอดีตอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนเจอสิ่งที่กระทบจิตใจมากๆใช่ไหมครับก็เลือกที่จะเอาตัวตนอีกตัวตนหนึ่งมาบังคับมาบังไว้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่มีจริงไหม มันน่าสนใจเพราะมันเริ่มตั้งแต่เด็กปกติเราจะเหมือนเราเจอเราโตแล้ว แล้วเริ่มแต่เด็กใช่ไหม ซึ่งก็อาจจะมีคนเคยประสบปัญหาอย่างนี้มาเหมือนกันก็ได้ครับผมใช่ จบเดียวพวกนี้ตอนก่อนอันนี้เราไปอ่านฟีดแบ็กแฟนเขารู้ไหมว่าแบบเขาเดากันถูกแล้วว่าปมกัน ถ้าเขาไม่อ่านนี้เขาไม่อ่านก่อนหรือว่า เขาเดากันถูกป่ะ ผมว่าบางคนก็อาจจะเดาไม่ถูกนะรวมถึงเรานะเราก็ดูสดพร้อมกันเลย ใช่ครับผมเอาจริงๆตอนแรกถ้าไม่ได้อ่านบทก่อนก็คือเดาไม่ออกเลยนะ เดายากครับ อ้าวแต่คนอ่านผมรู้ตอนไหนว่าเขาเป็นคนเดียวกัน จังหวะรู้ว่าจังหวะรู้ ก่อนที่จะมาเฉลยใน EP 7แล้วที่เราอ่านว่าครับว่าเขาต้องเป็นคนเดียวกันแต่ว่าอาจจะแบบว่าโซล่าหลอกเป็นซันหรือเปล่าเพื่อที่จะทำการแสดงอย่างเงี้ยซึ่งพี่เชื่ออย่างนั้น จริงๆตอนอ่านบทอะพี่ผมเชื่อเลยนะว่าซันกับโซล่านี่คือคนละคนกัน ครับ หมายถึงว่าแยกกันเหรอ ใช่ครับ มันต้องมีอย่างสิ่งอย่าง ดีลับ ดีลับใช่ครับ แบบ แล้วพอคนไหลเลยพี่ พอเข้า EP 7พอ ครับ อ่านบทถึงตอนเฉลยก็ปมมันพีคดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้ของทุกคนเหมือนกันจริงๆครับ มันฉีกนะตอนแรกพี่ว่าผีมาติดจริงๆ แล้วเพราะมันตีได้หลายแนวนะ ตอนแรกอะ3 EP แรกนึกว่าผีสิงพอไปเรื่อยๆมาคิดว่าโซล่าแสดงเป็นซันเพื่อที่จะซื้อใจเฟิร์สเพราะมันมีหน้าอย่างเงี้ย ครับ ไปซื้อใจผมเองไปซื้อใจผม ไม่ เอง ต้องคือแล้วใจเฟิร์นไม่คือแล้ว อย่างใน EP 7 2 คนเป็นยังไงบ้างเราต้องได้ลีลาแค่ทั้งครึ่ง EP มันเป็นยังไงบ้างมัน เต้นเพื่อล่อซื้อคุณแม่เหมือนกัน เราซื้อเราทั้ง EP เลยนะเกือบครึ่ง นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกก็ใช้นิดนึงนะเต้นดีเต้นเยอะกว่านั้นเยอะค่ะก็สนุกชอบจอยดี ชอบไหม ไปถึง สุด ชอบเราป้าอ่ะมาเขาก็ดูสนุกนะ แต่ว่าเคปกติชอบเต้นปะชอบเต้น ๆ ไหม อ๋อเฉยๆครับ โอเค พูดชัดแล้วนะ ชอบเต้นนี่เฉยๆแต่ชอบเธอไม่แน่ พี่ถามแบบสปอยเลยตอนหนังอะชอบกันไหม ไม่บอกครับ ไม่บอก รอดูเอง ไม่หมายถึงในเรื่องหมายถึงตอนหลังจบกันไหม โทรมา8 โมงอ่ะเขาโทรมา8 โมงเช้า แล้วได้โทรไปบอกว่าชอบหรือเปล่าล่ะ อย่าคิดเองเอง เริ่มอันนี้มีใจ เริ่มบีนไม่เพราะ มีโห เขาโปรโมทเขาตลอดเลยว่าผมก็เป็นคนแบบนี้ผมก็ชอบคนอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไงว่ามันเป็นการเข้าสมาหรือเปล่าถ้าดูในเนื้อหา อะไรนะ ข้อสะพาน หมายถึ การ งใน เข้า เรื่อง สะพานห แล้ รื ว อเป ถึง ล่า เคไงมันเป็นบอกว่าในเรื่องที่แบบว่าผมเป็นคนแบบนี้เนี่ยที่คุยกับคุณแม่เนี่ยแม่เข้าใจผมอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกับครูเข้าใจ เข้าใจปะแป๊บนึงหนูขอเรียน ไม่หมายถึงว่าในเรื่องอะพี่เคพยายามโปรโมทตัวเอง ว่าผมเป็นคนแบบนี้ว่าผม ขา เป็ ย นคนส ตัว ไตล์ เอ แบบ ง นี้ เพื่อให้คนอื่นหรือเปล่า ก็เลยแบบขายเขาหรือว่ายังไง OCD เนี่ยนะคะครับ ไม่งั้นอยากให้เขารักกันไหมพี่ถามตรงนี้ ครับ ในเรื่อง ถึงไม่ได้ในชีวิตจริงหรือว่าในเรื่อง เอาในเรื่อง ในเรื่องเหรอ ในเรื่อง ใช่ปะ ในเรื่องมันก็ ให้เราติดตามแล้วกัน ให้ทุกคนจินตนาการเอาเองแล้วกันครับผม เป็นในส่วนของจินตนาการค่ะ หลังจากซีรีส์จบไปว่าแบบแล้วแต่จินตนาการคุณนะ ถูกต้องครับผม ถูกต้อง เราเป็นเพื่อนข้างบ้าน ไม่เป็นเราเป็นตัวแทนคนดูเราเป็นตัวแทนคนดูเรารู้สึกว่าคู่นี้พัฒนาต่อได้ไหม ผมรู้สึกว่าถ้าหลังจบซีรีส์ไปแล้วอาจจะมีเคมีดีๆกับไอ้สดชื่นกับไอ้ที่อย่างเงี้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ต้องจบไปก่อน แล้วระหว่างซีรีส์ออนแอร์มันมีเคมีเกิดขึ้นมามันกรอบตัวมัน ผมชอบตั้งแต่ตอนเล่นเขาชอบแบบส่งจังหวะสายตาแต่ไม่รู้ว่าเขาตัดมาหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ ถึงบอกให้ทุกคนต้องสังเกตกัน ไม่เขาหมายถึง2 คนนะ ไม่ใช่ 2 คนนี้นะที่ส่งมา นี่ไงผมนี่ผม อยู่ดีเคก็มีสติหนึ่งที่ถามอยู่ดีก็แบบจริงๆมันเป็นอย่างที่เขาพูดแต่ว่ามันมีสายตาเวลาส่งกันส่งซิกกัน มีค่ะ มี
ประจำแบบส่งซิกแบบเวลาช่วยกันอ่ะเนี่ย มึงไงต่อ ไงใส่ตาไง ไม่ก็ตอนที่สองคนแบบ หมายถึงว่าขูดได้ไง อะไรนะ อยู่บนโต๊ะอาหารใช่ป่ะแล้วเขาจะหนีไป อ๋อ ค้นหาอะไรที่บ้าน ไปไขกุญแจ เออ แล้วเราก็ต้องคอยส่งซิกให้เพื่อนอย่างเงี้ย นี่ ได้ นี่ ได้ คือประมาณแค่อย่างนี้ จริงๆเราสองคนอินพอไว้เยอะไหมอะ ก็เรื่อยๆนะ ต้องมีตลอดค่ะ ใช่ไหม แล้วมันจบลงยังไงหมายถึงว่าถ้าอินพอไว้มาแล้วมันจะหาจุดตรงยังไงอะ ก็พุ่มกับจะบอก พุ่งกลับไปแล้วค่ะ คัด พอแล้วมึงไม่ต้องพูดอันนู้นไม่ต้องพูดนี้ เหมือนตอนเต้นอ่ะ ให้เต้นนานมาก นานจริงอันนั้ จ น ริง อะ เขาบอกเต้นไปก่อนเต้นไปก่อน เต้นจนแบบมองหน้ากันแบบท่าไหนต่อนะ ซึ่งจริงเรามีพื้นฐานอยู่แล้ว การเต้นลีลาด วันนั้นเลยครับ แต่สเต็ปก็ไม่ยากค่ะ คล้ายๆบีบอยป่ะแซนต้า ก็ใช่เลยพี่บีบอยครับผม อยากเห็นใช่ไหมว่าเต้นเหมือนกัน ไม่อยากเห็นอยากร้องอยากเห็นเพื่อนในร้องเพลง อุ้ย ที่แม่ของแซนต้าร้องในที่ร้องของเราอะ อ๋อ ที่เราไปเปิดดู กีตาร์ไงที่เล่นกีตาร์ร้องเพลงอ่ะ เขียนเรื่องเราเพลงผมไหม แต่ว่ามันเป็นทำนองนั้นแต่ว่า ทำนองเด็กตอน เนื้อ เช้า ว่าอะไร อะ วะ อันเหรอครับ อ๋อ เขียนเรื่องเราหลับตื่นนะ ผิดละ คนดี ไม่ใช่นะ ตื่นเลยล่ะ ขี้เกียจที่เป็นเวอร์ชันแม่ที่เป็น โอ้โหเวอร์ชันสมัยนี้ จำเนื้อ ก่อน ใช่ไหมก่อนเลยจังหวะร้องไม่ตรงจังหวะเลยแม่ร้องแบบร้องตกจังหวะ คอมสมัยก่อนนะ เราร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างเด็กน้อยแต่ละคนจะดีกันมาเยอะมาก ครับ เป็น นี่ ไง ร่ บ้าว มงานเยอะสุด เราชอบคนไหนชอบน้องคนไหนที่แบบจริตแบบว่ารุ่นใหญ่ น้องน้องกีด้าครับ ผมชอบกีด้า น้องกีด้า คนไหน เป็นลูกสาวเราครับคนนี้ ผู้หญิงที่เป็นฟิลหัวหน้าแก๊งหน่อย อยู่ใน ที่ แก๊ง เรามีตลอดเวลา ใช่ น้องชื่อเอลซ่าครับในเรื่อง อ๋อ ใช่ จริตแต่ผมมันนึกถึงตอนผมเด็กๆกันเลยเนี่ยแบบเจอแบบพวกแบบ เป็นคนเฟี้ยวเลย เจอแบบพวกพี่สาวเจอแบบพี่ลูกน้องอะไรเนี่ยแล้วชอบจะเป็นแบบแนวจริตแบบ มีแบบนี้ด้วยเหรอเป็นแบบนี้ปะ อะไรเนี่ยเลิศแบบพูดแบบเช่น พี่หรอ จักรยานคันนะอะไรอย่างเนี่ยแบบลูกสาวเลยมันเนี่ย ตัวแม่เหรอ เป็นแบบฟิลแบบเลิศๆหน่อยครับ แต่อีกคนหนึงต้าเขาชอบแบบพวกพี่เค หึ น้องปังคุงไป อ๋อ น้องอีคิว อีคิวพี่เรียกปังคุง ปังคุ้งไงวะ น้องอีคิวใช่ อีคิวก็คือ ไม่ โฟหรือคิงนะ ชื่ออะไรนะ เป็นคิง คิง คนนี้คิงครับ น้อง ครับ ตัวใหญ่ๆหน่อยใช่ ใช่ อันนั้นก็เฟี้ยว พูดสุดเลย อันนั้นก็เฟี้ยว แต่น้องคนนั้นน้องมีเรื่องเล่านะพี่ คือน้องติดพี่เพิร์ดมาก คนนั้น ไม่เขาติดคุณ คือไม่เขาติดพี่ เขาติดไอ้ เพ เพิ ราะ ร์ด ว่าน้องอีคิวอ่ะไม่ยอมให้คนอื่นชมพี่ อ่า เขาจะให้คนนี้ชมอย่างเดียวแบบหลังเลิกซีนอะไรเงี้ย พี่เพิร์ดชมหน่อย พี่เพิร์ดชมหน่อย พี่เพิร์ดชมหนูหน่อย ใช่ พอคนอื่นพูดแบบว่าเก่งมากนี่ว่า เขาจะ ไม่ ไม่ เอา เอาผมไม่ชมเลยผมนั่งนิ่งไงพี่สมมติอ่ะถ้าจะชมก็คือต้องรอให้เล่นแบบได้นะเลยไม่ได้ชมเลย แล้ววันนั้นไม่ยอมชม ไม่ยอมชม น้อยหน้าบึ้ง ก็มีหลายคนเป็นห่วงคนว่าจะปวดหัวเพราะว่าเด็กหลายคนเวลาเราอยู่ในห้องซีนจะโวยวายบุกเบิกเราเพราะเราเป็นนิ่งๆเราจริงๆเรารักเด็กมั้ยหรือว่า ผมรักนะจริงๆผมรักเด็กแต่แบบไม่เยอะมากเลย รักแต่ไม่เยอะมาก แต่ว่าอะไร ไม่น่าจะแล้วแต่คน แล้ว แบบว่าถ้าคนไหนแบบถูกจริตกับเราแบบหมายถึงว่าเข้าขากันได้เนอะ ใช่จริงๆก็คือแต่ละคนก็น่ารักนะแล้วแบบแต่ละสไตล์เลยแต่ถ้ามาเป็นกองทัพเนี่ยก็อาจจะรับมือยากนิดนึง แล้วเวลาต้องเล่นซีนใหญ่แล้วมึงเนี่ยมันเด็กโวยวายเยอะๆรวมทั้งสั่นด้วยครับ ผมเป็นหน้าที่ของผู้กำกับเขาไม่ใช่หน้าที่ผมนะผมก็จะเดิน ไม่เขาก็จะมีพี่ที่แบบคอยดูแลเด็ก นั่งกินกิน ๆ น้ำ ใช่ ก็คือออกไปนอกเซตก่อนแล้วก็มาพอเริ่มปุ๊บก็ โอ้โหพี่ในห้องจะเล่าให้ฟังว่าแบบเสียงดังมากแต่เราก็เข้าใจเด็กนะว่า ตอนเราเป็นเด็กเราก็ พฤติกรรม แบบนั้นเป็นแบบ เรามีประโยคเด็กประโยคเด็ด เด็ด ที่พูดแล้วเด็กๆจะเงียบฟ้องพ่อนะ อันนี้ก็คงถูกนะ ฟ้องพ่อนะโดนแม่แน่ ฟ้องพ่อนะ ดื้ออย่างนี้ฟ้องพ่อนะเงียบเลย เงียบเลย แล้วทั้งสี่คนใครเข้ากับเด็กได้ดีสุด ผมว่าถ้า ไม่ได้แต่คน ผมว่าพี่เค ไม่คุณเพราะคุณอยู่กับเด็กบ่อยคุณเล่นกับเด็กบ่อย เนี่ย ไม่ รายการส่งซิก คือใช่ป่ะคือผม สถานการณ์บังคับแกเลย อยู่บ่อยแต่ว่าแบบบังคับไงแต่ว่าถ้าเด็กชอบจริงๆอะผมว่าพี่เคทำไม พี่เคคือ ทำไม แต่อย่างนี้มาไม่มีใครรู้ตัวอะไรกันเลย พี่เคเป็นหัวหน้าแก๊งสเตอร์อย่างนี้ว่าแก๊งเด็ก ทำไม
ไม่ผมร่วมกับเด็กนิดเดียวเอ้ยแบบ เนาะเราไม่ ใช่ ไม่ หลักๆจะเป็นสอง แค่ ค จะ น ไม่ นี้ สอน นะ ภาระเลย จริง ศิลปะอย่างเดียว วาดอย่างเดียว ใช่ว่าอย่างเดียวไม่ได้เออ เดี๋ยวต่อฟิวเจอร์บอร์ดเดี๋ยวอะไรเต็มไปหมดเลยจริง จริงนะมันคิดดู ใช่ไหมคุณไม่ได้สอน เราได้ออก พี่ แข่ง ไม่ได้ ข ส อง อน สนามบ้างไหมที่ยกมือออกกำลังกายวอร์มไหมเราเป็นอย่างนั้นทำไหม เฮ้ยมีซิน ซีเดียวครับ สิ้นเดียว มีซินเตะบอลปะไม่มี ไม่มี ไม่มีเตะกันเองนะ แค่วิ่งกับเพื่อนแล้วก็สอนเด็กอีกรอบนึง อ๋อมียืดไงสอนยืด อ๋อให้รู้ว่าเป็น สอนยืด คณะ แค่ยืดพอ เกียรตินิยมมีทำไมวะเนี่ย ไม่เกียรตินิยมมันวิชาการ ไม่พอมานี้มันเป็นครูบาละเอ็นดูนะ แต่คนชอบซีนที่เขาแบบโอซีดีของเขานะที่เขาแบบต้องเป๊ะๆแบบอะไรอย่างเงี้ยมากเลย อื นะ ม จริงๆมันเป็นอย่างนั้นปะ ชีวิตจริง โอ้ไม่ขนาดนั้นครับ แต่ก็เป็นอยู่ โอ้ยก็เป็นบ้าง ไม่ขนาดนั้นนะหมายถึงว่า เป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็น เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นแฟนกันไหมอะไร แฟนกันไหมล่ะ เอาให้ได้ จิ้นเลยล่ะ วันนี้ต้องขอโทษเปอร์เซ็นต์ตั้งที่มีโฟกัสข้างหลังเนี่ยที่ ได้เลย ได้พี่สบาย เขาชม ก็ มาก ไอ้คู่หน้านี่แหละค่ะโยน แต่ผมเช้า มีสองคนเลย เขาพูดว่า8 โมงเช้าไม่ใช่8 โมงเช้าวันอังคาร แค่ นี่ นี้ ไม่ใช่อ่ะส่วนใหญ่อ่ะ ไม่ อ๋อ ได้ ส่วนใหญ่เวลาทำงานก็จะแบบเฮ้ยไปกี่โมงจะได้ไปพร้อมๆแบบหมายถึงว่าไปพร้อมกันเพราะสองคนเนี้ยเขามาด้วยพร้อมด้วยกันอยู่แล้ว แล้วถ้าเรามากันก่อนอ่ะ ไอดอลเรียนแบบว่ามาด้วยกันไปด้วยกันอย่างนี้เหรอ เห็นเขามาด้วย ไม่ กัน ถ้าสมมติว่าเรามาถึงก่อนจะเหงาไงหมายถึงว่าถ้าเรามาถึงก่อนคนเดียวเงี้ยก็จะเหงาก็เลยไปพร้อมๆกัน ไม่สายมาก ไม่สาย เสียงสั่นเครือเสียงสั่นเครือ เฮ้ยพี่เดี๋ยวจบไลฟ์นี้เดี๋ยวผมไปนั่งตรงนู้นช่วยสัมภาษณ์ด้วยนะครับเป็นแยกกลุ่มเนี่ย ด้วยความที่รู้จักเขามานานเราอยากเป็นไงบ้าง อันนี้คือไม่คุยเรื่องซีรีส์แล้ว สวยนะเขาผอมลง ครับคุยเรื่องซีรีส์ดีกว่า จริงๆนี่ดีกว่าค่ะ ครับเดี๋ยวออกนอก ไม่ เรื่อง มีอะไรนะคะทุกคนเมื่อกี้ล้อเล่น อยากให้ตัดตรงนี้ลงนะครับเพราะมันมีโมเมนต์สายตามันได้ในส่วน EP ที่เหลือมันจะมีปมยังไงบ้างในเป็นคุณครูมีปมไหมรักษาการ เพราะเหมือนตอนสุดท้ายก็จะมี มี ใช่ ของทุกตัวละครมีครับ มีค่ะมี เราจะเริ่ม เพราะ สดชื่นแล้วใช่ไหมไม่สดชื่นแล้ว ถามจริงๆเราอยาก อ๋อพี่เขาเล่นมุก สดชื่นจากอื่น จริงๆเราอยากเป็นผอไหมเราอยากเป็นผอไหม อยากเป็นไหมเหรอคะ แต่โรงเรียนเนี้ย อาจจะยังค่ะ คือเราอาจจะคิดว่าเราจะทำได้ไม่ดีพอหรือเปล่ามากกว่าค่ะแต่พอได้รับภาระหน้าที่อะไรมาเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่แหละ แต่เหมือนอย่างมันมีซีนหนึ่งที่หนูพูดกับพวกแม่มั้งว่า แล้วฉันอยากจะเป็นมากมั้งละพอรักษาการเนี่ย หนูก็เลยเข้าใจว่าตัวละครมันก็ไม่ได้คงไม่ได้ คือสายการบังคับ สถานการณ์บังคับ เรื่องที่เราสอนวิชา ภาษาไท พี่ ย โดมบอกว่าภาษาไทยค่ะพี่โดมบอกว่าไม่อยากสอนอะไรก็พูดได้เลย เราไม่มี พูดได้เลยเหรอ อยากเป็นอะไรก็เป็นค่ะ ไม่เพราะส่วนใหญ่ผอเขาไม่สอนไม่ใช่ ไม่ใช่ไงเขา มันตอนแรกไง ก่อนหน้านั้น เขาไม่อยากไม่ได้ถามว่า ก่อนหนั้นเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรในโรงเรียน ภาษาไทยผู้สอนภาษาไทยค่ะ ผู้สอนภาษาไทย รอเรือเป็นรอเรือ อะไรอย่างโอเคอ่ะผมหลังจากที่เราโปรไฟล์ของเรามา7 EP แล้ว ปมของผมจริงๆมีแค่ OCD ที่แบบมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะปมผมกับพบเมฆเคลียร์ไปตั้งแต่ EP แรกๆอยู่แล้ว ที่แบบโดนเนี่ย ใช่ก็ส่วนใหญ่ตัวที่ไม่ค่อยมีปมอะไรของเรื่องตัวเองมีแค่แบบ OCD ที่แบบมันอาจจะมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตแค่นั้นเพราะว่าจี้เขาเป็นคนแบบ energy แบบสดใส แล้วก็แบบมีความสุขอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเมฆของเราโปรโมทเหรือว่าเพราะว่าเกี่ยวกับแม่แล้ว มีปมกีตาร์ก็ อืม เหมือนล่าสุดก็เคลียร์ ใช่ เลยใช่ป่ะแล้ว เพราะว่า เล่นได้แล้ว กูจี้กับพบเมฆเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กอะเขาเล่นกีตาร์ตั้งแต่เด็ก แล้วทำไมอยู่ดีไม่เล่น ใช่เพราะผมแม่เป็นทุบกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็สร้างบาดแผลไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เป็นกีตาร์ที่ไม่กล้าเล่นไม่กล้าแตะเลย ก็ถือว่าปลดล็อกแล้วนะของผมเอง ล็อกกดใช่ ล็อกกดแล้วครับ เราคนเดียวละเยอะคนเดียวละ เราปมยังไง ครับ แต่เราจะตื่นยังไง ของตัวซันและโซล่าใช่ไหมครับ ตอนนี้รู้แล้วแค่ว่าเป็นคนเดียวกันใช่ไหมฮะ ครับ ครับก็เดี๋ยวของโซล่ายังมีอีกครับผมยังมีเรื่อง พีค เรื่องพีอีก ครับ ใช่ครับผมให้ดูกัน ตัวละครที่ 3 มา ครับผม ตัวละครที่ 3ก็เริ่มไป อยู่ก็มีแฟนต้าโหเขามาอีกคนนึง
ขึ้น3ร่าง มันเป็นไงผมสปอยหน่อยให้โดยไม่ต้องมาดูว่าไม่เจอมันจะเป็นแนวไหนเพราะว่าที่ผ่านมา EP 7มันก็ค่อนข้างเข้มข้นแล้ว ก็มีเกี่ยวกับคุณแม่ไปแล้วใช่ไหมครับผม ก็เดี๋ยวมีอีกฝั่งหนึ่งครับผมให้ติดตามกันใช่ครับเป็นคุณป้าข้างบ้านไม่ใช่อะไรนะ พ่อไม่รู้ คุณพ่อไม่รู้ ยังสงสัยกันอยู่ว่าพ่อไปไหนนะ ก็สงสัยกันไหมครับว่าคุณพ่อหายไปไหนใช่ครับผมซันสงสัยมากเพราะว่าจริงๆซันไปตามหาพ่ออยู่ใช่ แล้วจริงๆตามหาพ่อตาม เปิดเรื่องใหม่ได้เลย ขยายตามต่อตามต่อพ่อ ไม่แต่จริงๆครับผมก็เป็นเกี่ยวกับอีกฝั่งหนึ่งของทางคุณพ่อครับผมก็เดี๋ยวให้ทุกคนรอติดตามกันว่าจะเป็นยังไง เป็นที่ฝั่งนู้น ใช่ใช่ แต่สงสัยว่าแบบพอมันเป็นตัวละครแบบเนี้ยมันจะมีแบบว่าวันหนึ่งเราต้องเลือกแบบว่าเราจะให้ใครดูก่อน อืม ระหว่างซันกับปุ๊กปิ๊กไม่ใช่ซันกับปุ๊กปิ๊ก ซันกับโซล่า ใช่ ครับ จะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ป่ะ อ๋อหมายถึงว่าในตัวละครในเรื่องใช่ปะก็ผมว่าเดี๋ยวให้ อธิบายยากเลย คือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่การเลือกครับพี่ มันคือการที่ มันแก้ปม มันคือการสปอยครับตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงตอนนี้คือใช่เลย ใช่ การเป็น แต่มันก็มันไม่ใช่แยก 2 แต่มันคือรวมดีกว่าครับเป็นพูดอย่างนี้เข้าไปใช่ครับผม ก็ใครที่อ่านนิยายแล้วก็น่าจะทราบกันประมาณหนึงครับผมใช่ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้อ่านนิยายก็รอติดตามได้ประมาณนี้ครับคร่าว ถ้าเป็นตัวพี่เพิร์ดเองถ้าต้องเลือกโซล่ากับสายพี่เพิร์ดเลือกยากเลย โอ้โห จริงๆถ้าในเอา เพื่อนเลือกใคร นะครับ ถ้าเป็นตอนหนึ่งผมเองก็ต้องเลือกโซล่าเลย ๆโซล่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเพิร์ดก็เลือกกันได้แต่ถ้าเป็นผมเองก็เลือกผมว่าน่าจะโซล่าเพราะว่าเป็นคนที่รู้จักกันมาตั้งแต่แรกเลยครับน้องซันคือคนแบบที่เราไม่ได้รู้จักมาตอนแรกเพิ่งเริ่มมาผูกพันอะไรเนี้ยก็ต้องเลือกคนที่เราอยู่มาด้วยนานที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่แต่ เพ ก็ ราะ เค คิด ย ว่าจะตัวแต่ละ ไม่แต่ผมไม่โซล่าในเส้นเรื่องมหาลัยที่น่ารัก ครับ มันดูมีเส้นเรื่องที่แบบว่ารักกันมาเรื่อยๆมันอยู่ ครับผม เล่นยากมันหรือว่ามันรู้สึกว่าก็เล่นเป็น จริงๆการแสดงเรื่องนี้ยากครับผมว่ามันเป็นแบบจังหวะใหม่ๆเหมือนละครเวทีมากกว่าใช่ก็เลยดูนะครับ เน้นแอคเอาท์ออกมาครับ มันแบบใช่เอาใช้ยินเลยส่วนใหญ่ก็เลยยากไปทั้งเรื่องเลยใช่ไหมรู้สึกไหมใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าพาร์ทแฟลชแบ็กก็ชอบนะครับผมมันเป็นกลิ่นอายที่ผมรู้สึกว่ามันคนละฟิลกับในพาร์ทปัจจุบันครับให้ความแบบเฟรชเลย เหมือนกับความรู้สึกเหมือนในเรื่องที่แล้วเลย ใช่ ตอนที่แบบเป็นรูเมทด้วยกันเลย จีบอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เรื่องนี้คือต้าจะดูโตขึ้นก็เป็นมหาลัยอ่ะ ครับตอนโซล่าที่เป็น แต่พี่เพื่อจะลดความโดนไปนิดนึง ใช่ คาแรคเตอร์ เป็นคาแรคเตอร์ เมทงเขียวมากขึ้น เกี่ยว ไม่น่าเชื่อหรอก จริงไม่ได้ เข้าไหมพี่ว่าเข้าไหมเมทงเขี ไม่ ยว มันมีซีนในซีนที่พอไปเข้าห้องเรียนแต่ทุกคนหยุดให้หมดสันดูเป็นเพิร์ดเลยดูเป็นแบบโอ้โหดูเป็นแบบสายหันเลยหยุด หยุดอันนี้เผาลงมานะครับ ใช่เหรอ ตอนแรกผมติดตอนเล่นเหมือนกัน ใช่ เขาจะให้ผมแบบใจดีขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ ใจดียังไม่เห็นนะพอเข้าห้องยิงหยุดแล้วโมโหแบบรู้เลยสายรหัสเลยอะ โอ้ยพี่เทคแรกจริงๆโหดกว่านั้น นี่นะเหรอ ใช่ เขากดลงไปแบบเรื่องเขา แต่ผู้ปกครองร้องเรียนจาก EP แรกนะเป็นอย่างนั้นนะครูต้องรับเลย โหด เพราะเรื่องนี้เขากดผมเยอะมาก ครับ เขาแบบกดเรื่องแบบ ให้ซอฟต์ลงให้นุ่มๆขึ้น มันยากเลย นะ ค ค รั รั บบ โปรเจกต์เสร็จของเพื่อนเพราะว่าถ้ามันดูไปมันก็จะดูสึกว่าไม่เป็นคุณครู อย่างยากมากผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันต้องใช้โทนเสียงสูงที่มันไม่ใช่คนแบบที่ผมพูดอย่างนี้พี่เอ้ยพี่ครับรู้สึกไงบ้างครับอะไรในเสียงมันเป็นแบบนี้อะไรในครับผมน้องซันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเสียงที่ใช้เหรอ ใช่น้องซันเป็นอะไรไม่ลูกอะไรนะถ้าผมพูดน้องซันเป็นอะไรไม่ลูก อันนี้มันจะดู ดูไม่ดีดูไม่ ดี ต่ำไปอะไรใช่ แต่ว่าใช้เสียงนี้ตลอดเลย ส่วนใหญ่ครับเลยแบบต้องใช้ energy ตลอดเวลาครับเรื่องนี้พี่ แล้วมันไม่หลุดหรอมัน เหนื่อยนะเรื่องนี้เหนื่อยแล้วบวกกับตอนนั้นเราถ่ายในเรื่องมันมีสกาเลตก็เป็นอีกตัวหนึ่งกับมีสติคุณทีนี่ก็จะเข้าข้อไหนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ แล้วเราต้องใช้เสียงอะไร โอ้ยผมหลายเสียงมากพี่มีทั้งเสียงตอนเด็กใช่ไหมแล้วก็มีโซล่ามีก็บึนอยู่ครับพี่ แล้วในวันหนึ่งมันถ่ายก็สลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับพวก อ๋อก็คือไม่ได้ซีนสั่นทั้งซีนไม่ใช่ทั้งวันไม่ใช่ ไม่ใช่ครับพี่ในวันหนึ่งโอ้มีเยอะครับ เป็นซันสลับกับโซล่าไปเรื่อยๆทั้งวันก็มีครับ มีซานต้าเข้ามาก็สลับไปกันนะ ซันต้า มีหลุดบ้างไหม ไม่
น้อยครับพี่น้อยครับเพราะว่าคาแรคเตอร์ของทั้งโซล่าแล้วก็ซันค่อนข้างแยกแตกต่างจากผมไปเลยครับผมเซนต้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยครับใช่ อย่างแซมไม่รู้จักเซนต้ามันนะคิดว่าเขาเป็นยังไงมาดูแล้วมุมมันมีซันโซล่าเซนต้า ก็ดูออกอยู่ค่ะเขาค่อนข้างแสดงได้ชัดอยู่ค่ะ ครับ แบบว่าบุคลิกด้วยอะไรด้วยมันผสมกันไปเพราะพอตอนเป็นซันเนี่ยก็อาจจะแบบ เดี๋ยวเป็นเด็กแล้วเดี๋ยวเป็นดีด้า อะไรเงี้ยค่ะการแบบเดินการอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้เขาบอกว่านักแสดง4 คนเนี่ยเอาอยู่มาก นะครับ ใช่เพราะว่าเป็นนักแสดงเป็นเรื่องที่ใช้แค่น้อยมากเลย น้อยจริงเลย ดูไหมเจ็ด EP มองหน้ากัน4 ค เอน อแบบไอ้เนี่ยก็คือมันมีอยู่แค่เนี้ยแล้ว แต่กองนี้เราเงียบเลยกองไม่อยู่เงียบ ขนาดว่ามีเด็กแล้วอะเนาะ ใช่ผม ก็ยังรู้สึกว่ามัน กองที่ไม่ค่อยมันเงียบอะ ทำไม แอบเหงาแอบเหงา แต่ทุกคนพูดเป็นเหมือนกันหมดเลยนะ อุ้ยแต่เวลาเราอยู่ด้วยกันเราคุยกันสบายๆนิ่งๆนะพี่ ใช่ครับ เพราะมันเหนื่อยแล้วไงมันใช้ energy ไปเยอะ ถ้าเรื่องอื่นนี่คือวายป่วงนะครับตอนถ่ายรหัสนี่คือโอ้โห โอ้โหอันนั้นคือแบบ วายป่วง มีแต่ไอ้นี่นะแสบๆกันหมดอ่ะ อันนี้คือเจ้าพักกองก็คือมุมใครมุมมันหรือว่า คือจะนั่งอยู่ด้วยกันนี่เลยครับ นั่งอยู่ด้วยกันแต่ว่าก็ไม่ได้แบบโวยวายอะไรขนาด ไม่ นั้น ได้ อ โว ยู่ ยวาย นั่งพักอ่ะหนูเห็นบางทีก็หลับๆนิ่งๆมันเก็บแรงอะไรเงี้ย มันใช้ energy เยอะกันมากเรื่องเนี้ยใช่ ถ้ามีภาค2ไหวไหม โอ้โห โอ้ว้าวโอ้เลยทำไมอ่ะ เล่าเรื่องอะไรว่าผมเมฆมันเป็นเด็ก ผมเมฆเป็นโต ตอนจบทิ้งท้ายโปม เป็นลุง ดิจิตาร์แล้วแบบปุ๊บ ผมเมฆเป็นเด็กแทนนะ ได้ไหม ครับ ได้ไหม นะผมเมฆเป็นเด็ก ได้ไหมถ้าคุณเป็นจะต้องเป็นเด็กเหมือนที่เป็นซันอ่ะ จริงๆก็น่าสนใจถ้าเป็นพล็อตอะไรประมาณนั้นจริง ไม่ให้ แต่ ให้ แค่ ผมเมฆกับโซล่าไปเล่าย้อนไง เออ โอ้แล้วก็ไม่มีเราแล้ว สั่นก็เหนื่อย เคต้องมีอะไรเคข้างบ้าน อ๋อเป็นรุ่น หนู พี่ เป็นป้าหนูเป็นป้าข้างบ้า เป็น นรุ่นพี่ในมหาลัยเลยก็ต้องมีอยู่ไอ้เด็ก ผมอยากเล่นบู๊กับเขามากเลยนะเขียน ปกติพี่เคเขาเล่นแต่แบดบอยอะ เห็นเขาโคตรเท่เลยเป็นคนตัดเพลงแบบบิ๊กแอสใช่ไหมครับเขาเล่นใส่ชุดดำๆนักเรียนญี่ปุ่นอ่ะ เออ คุณแม่งโคตรเท่เลยไม่ เท่ เท่ เล เลย ย พี่ พี่เลยผมอยากเล่นกับพี่แบบจัดเลยนั่นแหละ นี่ไงเดี๋ยวเล่นในนี่ไง อันไหน อันนั้นอะ จะถ่ายแอคชั่นเราไม่ อ๋ออันนั้นแต่ไม่มีผมนะไม่ใช่นะไม่มีนะไม่มีผมนะ แต่เรื่องเนี้ยตอนที่ปล่อยทีเซอร์ครั้งแรกจนถึงตอนเนี้ยไม่มีอะไรเหมือนเลย ไม่เหมือนเลยพี่ คือความเข้าใจ เสื้อผ้ามันเสื้อตอนแรกทุกคนเข้าใจว่าเสื้อผ้ามันต้องดูแบบว่า เรื่องนี้มันต้องสดใสต้องแบบ ครับ บวก ก็บวกจริงนะพี่มันบวกไปเยอะเลยครับ บวกมากเลยอะบวก ก็เรื่องนี้คือเป็นแบบเป็นเรียกว่ามันจะแฟนตาซีได้ป่ะชุดเนี่ย คือตอนแรกนึกว่าเป็นซีรีส์แฟนตาซี ตอนแรกที่พอรู้พล็อตคร่าวๆอะไร เทรล เงี้ย เลอร์มันใช่ แต่พอดูจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ แอปติดเบล มีแต่โปงทุก EP ร้องเพลงมีร้องไห้สักกัน ใช่ครับมันเป็น ตามความคิดด้วย 3 EP ที่เหลือบ้านจะร้องไห้หนักแค่ไหนเพราะที่ผ่านมารู้สึกว่ามันร้องไห้ทันเอาซีรีส์ทุกเรื่องของต้ามารวมกันในเรื่องเนี้ย จริงพี่เรื่องนี้ร้องไห้เยอะจริงครับ แต่ก็3 EP หลังจากนี้ผมว่าน่าจะได้ ครับ สัมผัสความอบอุ่น แล้วก็ฟีลกูดมากขึ้นมากกว่า พูดตั้งแต่แรกนะว่าอบอุ่น ใช่ ไม่มีสักที ไม่มีใช่ไหม ร้อนทั้งเรื่อง ไม่ก็อยากให้ทุกคนรอจริงๆเพราะว่า ไอ้7 EP ก่อนหน้าเนี้ยมันถึงมันเป็นการเดินทางไง จะสิ้นสุดแล้ว จะสิ้นสุดแล้ว ครับ คือช่วยกันแก้ปมช่วยกันคลายปัญหามาเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอุ่นตอนจบพอดี ตอนที่เป็นเฟิร์ส EP ก็พูดอย่างอุ้ยใส่เป็นแบบ อบอุ่นกึ่งร้อนกี่โมงนะกี่โมง โอ้โหมีแค่ชุดเลยครับพี่ดูอบอุ่น ใช่ ไอชุดแบบไปถึง สดใส สดใสสดใส อุ่นจนสุก จริงครับจริงครับ แค่นั้น ก็คือสดใสสุดคือคอสตูม เอาว่า แล้วก็แค่นั้นเลย เอ้ยแต่อีก3 EP หลังจากเนี้ยมีซีนที่ผมชอบอยู่นะ เอ้ย ใช่เป็นซีนที่แบบแก้ปมหลักของโซล่าครับก็อยากให้ฝากทุกคนติดตามด้วย ใช่ แล้วความรักหวานๆนะคะจะเป็นยังไงคะ ไม่ถึง ทุกเพลงกับโซล่า โอ้ยโซล่าดี หรือจะอยากได้อะไรอยากได้เราเลยเหรอ ไม่ข้างหลังก็ฉีกมาด้วย มาร่วมเป็นกำลังใจให้กันได้นะผมว่าระหว่างโอเมกับโซล่าว่าจะไปรอดหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นกำลังใจให้กันได้ยังไงบ้าง จริงครับผม สมมติถ้าพี่เพิร์ดเจอกรณีแบบที่ถ้าแฟนเรามีบุคลิกแบบนั้นรับมือยังไงรับมือคนเพลง ถ้าเจอแซนต้ากับซันอย่างเงี้ยเราดูไง เซนต้ากับซันเลยครับ สมมติแซนต้ากลับไปเป็นเด็กอ่ะ ยากเลย เออก ลับไปเป็นออสโมอ่ะ
โอ้โหแต่ผมว่าผมรับมือได้นะเพราะว่าด้วยแบบอย่างใครป่วยเป็นอะไรในยุคนี้มันมีคนคอยปรึกษาไม่ต้องกลัวเลยครับมีคุณหมอให้คอยคำปรึกษา สบายใช่จริงๆก็ถ้าใครกำลังประสบปัญหานี้ก็หาคุณหมอนะครับผมจากที่ปรึกษาด้วยใช่ครับ จู่ๆก็เงียบ มันตัดไม่ได้ แต่รอบมีไฟนอล EP เราได้ดูมันไหน ครับ อ๋อ งาน Final EP ครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูFinal EP พร้อมกันนะครับผม วันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคมนี้ครับ เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่ MCC Hall ชั้น3เดอะมอลล์และโซบางกะปิ ถูกต้องครับผม เปิดจำหน่ายบัตร วันไหนครับ บนช่องทางออนไลน์นะครับวันอาทิตย์ที่3พฤษภาคมนี้นะครับเริ่มเวลา 10 โมงเป็นต้นไปนะเปิดจำหน่ายทุกที่นั่งวันจันทร์ที่ 4 พฤษภาคมนี้ครับ ครับผม อ่ะคู่เราสองคนมันจะยังไง ติดตามไปฝากติดตามเรา ฝากติดตาม3 EP ที่เหลือ เราจะรักกันได้ไหม ฝากติดตามซีรีส์รักครูทั่วโลกเลย แล้วก็ทุกตัวละครเลยนะคะ ส่วนครูสดชื่นกับครูจี้นั้นจะลงเอยยังไง ฝากดูแล้วบอกด้วยนะคะเพราะพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน สาบานไม่รู้ ไม่เลย ไม่รู้จริงๆแต่ให้ทุกคนไปคิดกัน ไปลุ้นกันเองครับ แล้วก็มาคุยกัน ถ้าบอกว่า3 EP แฟนๆบ่นมาเยอะบอกว่าให้ลงเอยกันเนี่ยจะเป็นจริงนะ ไม่ถึงในเรื่องหรือว่า ในเรื่อง มันจะมีมาเป็นได้ไหมสปอยมันขายจริง เราควรพูดแบบให้ความหวังหรือว่ายังไงนะ คิดอยู่ ถ้า8 โมงเช้าวันอังคารวันนี้ไม่ได้ที่ว่ามันต้องมีความหวังแล้วล่ะ เพราะว่าเหลือแค่3 EP ไงเกิดแบบว่าอุ้ย EP หน้าแฟนๆไอ้นี่มาเยอะเลย อ่ะงอกคิวเลยโทรหา ถ่ายเพิ่มได้ไหม ถ่ายเพิ่มเลย ล็อกคิวโดมเลยว่าแบบถ่ายเพิ่มเลย ถ่ายเพิ่มเลยถ่ายเพิ่ม หนูว่ามันเป็นมิตรภาพที่ ใช่ ดีๆกันมากกว่า ทั้งหมดเลย นะโอเคไม่รู้แหละเดี๋ยวได้ติดตามกันได้วันไหนบ้างซีรีส์ครับ ครับก็ผมติดตามซีรีส์รักครูเท่าโลกนะครับเลิฟยูทีเชอร์นะทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับทางช่องจิมเมน25นะครับ และดูย้อนหลังได้ที่แอปวันดีที่เดียวนะครับ เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผ ผม ม ลองว่าเป็นแบบอบอุ่นหัวใจแล้วก็มีปัญหามีปมอะไรเนี่ยให้ทุกคนได้คอยดูนะครับ ใช่ ฝาก ครับ การแสดงดูไว้ด้วยครับ ใช่ เราเดินทางมาใกล้จบแล้วนะครับผม ฝากติดตาม ได้ครับ ด้วยนะครับผม เพลงของสั่น ครับขอบคุณ ที่อยากฟังรู้แล้วนะแต่นั้นเก่งมากเลยเราไม่รู้จบไปแล้วเราแพ้นะ เป็นเธอคนเดียวที่ลงไปฉันได้รักไม่ไหวขอเหมือนกันนะพี่ไม่ไหวครับเอาเลยนะ เอ้าไหนอะ เอา จบแบบคู่เรามีจะคุยไหมคู่เรา ไม่มีอะไม่มีเลยแก้ตัวค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะชี้ไปไหนอะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับ